วัสดีครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อที่สำคัญมากนะครับคือเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเบาหวานนะครับเบาหวานเนี่ยมี2ประเภทนะครับ diabetes type 1หรือแล้วก็ type 2นะครับคือเบาหวานประเภท1แล้วก็เบาหวานประเภท2นะครับก่อนอื่นผมอยากจะบอกทุกท่านเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับที่ผมเคยเจอมาเกี่ยวกับคนไข้คนนี้นะครับที่เป็นโรคเบาหวานประเภท2นะครับอันนี้มันติดอยู่กับในใจผมมากครับคนไข้คนนี้เพราะว่าเป็นคนไข้คนแรกที่ผมได้เห็นเกี่ยวกับอ่าเบาหวานประเภท2นะครับแล้วก็ทำให้ผมรู้ว่าเนี่ยการอาการแทรกซ้อนของเบาหวานประเภท2เนี่ยถ้าเราไม่เทคแคร์ตัวเองเนี่ยมันจะมีการอันตรายยังไงต่อร่างกายของเรานะครับต่อสุขภาพของเรานะครับ ตอนนั้นก็เป็นนักเรียนอยู่นะครับส่วนมากเนี่ยตอนเราเห็นอะไรครั้งแรกตอนเราเป็นนักเรียนนะมันจะติดอยู่ในใจของเราตลอดนะครับแล้วมันจะทำให้เราเรียนรู้มากขึ้นเราจะตอนเราเจอเคสคล้ายๆกันเราก็จะคิดถึงเคสแรกตอนเราเป็นนักเรียนที่เราได้เจอใหม่ๆนะครับคือตอนนั้นก็อยู่มาสักปี3นะครับตอนนั้นผมเพิ่งสอบUS Family Step 1เสร็จแล้วกำลังจะเริ่มตอนเริ่มทำงานในโรงพยาบาลนะครับเริ่มทำ rotation ในโรงพยาบาลตอนนั้นก็ทำrotation ของ internal medicine อยู่นะครับแล้วก็ผมก็เห็นว่ามี assign patient ของผมคือเขาให้ผมไปตรวจคนไข้คนนี้ตอนเช้านะครับที่เข้ามาโรงพยาบาลเป็นโรคเบาหวานประเภท2นะครับแล้วก็เข้ามาเพื่อจะเตรียมผ่าตัดวันต่อไปนะครับเพราะเขาเป็นมีโรคแทรกซ้อนของเบาหวานเนี่ยคือเขาเป็นแกงกรีนที่ขาด้านขวาของเขานะครับคือแกงกรีนคือเท้าเขาเน่านะครับเท้าเขาเน่าจากเลือดเนี่ยมันไม่ไหลไปเท้าของเขานะครับเลือดไม่ไหลไปไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ที่เท้าของเขาหรือทิชชู่ที่เท้าของเขาเนี่ยมันไม่มีออกซิเจนหรือไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงเซลล์ของเขาพอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทิชชู่ของเขาจะตายตายลงนะครับในเท้าแล้วก็เป็นโรคที่ว่าแกงกรีนนะครับแล้วก็เข้ามาก็จะผ่าตัดเอาเซลล์ที่ตายออกจากเท้าเขานะครับแล้วก็ผมก็ไปหาเขาเพื่อจะไปตรวจทำฟิสิกอลของเขาแล้วก็ไปเจาะเลือดของเขานะเจาะเลือดเพื่อจะดูว่ามีอินเฟคชันในเลือดหรือเปล่าแล้วก็มีเชื้อโรคในเลือดของเขาหรือเปล่าแล้วก็ดูwhite blood cell หรือว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะบอกว่าเขามีอินเฟคชันหรือเปล่าจากการที่เท้าเขาเน่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ต้องไปดูแผลของเขาด้วยแล้วตอนเจอเขานะครับก็ผมก็ไม่เคยเห็นแผลอย่างนั้นมาก่อนไม่เคยเห็นเท้าเน่าอย่างนั้นมาก่อนเพราะว่าตอนนั้นเป็นครั้งแรกในที่ทำ rotation ในโรงพยาบาลนะครับอ่าก็คือก็ตรวจดูเขาธรรมดานะครับก็ตรวจดูเขาแล้วก็เขียน follow up note ผมก็คุยกับเขาไปคุยกับเขามานะครับแล้วก็อ่าเขาก็บอกผมว่าเขาไม่ได้หาหมอมานานแล้วนะครับไม่ได้หาหมอมาสัก3-4 ปีแล้วก็เขาก็จริงๆเขาก็ไม่รู้ว่าเบาหวานคืออะไรก็ไม่รู้ว่าเบาหวานคืออะไรจนกว่าเท้าเขาเริ่มเฟะเท้าเขาเริ่มเน่าจริงๆก็เลยต้องมาหาหมอเพื่อผ่าตัดนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขากลัวในการผ่าตัดนะครับคุยไปคุยมาเขาบอกเขากลัวแล้วก็บอกว่าไม่อยากจะผ่าตัดแล้วตอนนี้อยากจะกลับบ้านมากกว่าแล้วก็เขาบอกว่าอ่าดูทางหมอเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจว่าเขากลัวการผ่าตัดขนาดไหนอ่าแล้วตอนนั้นผมก็รู้สึกสงสารเขามากนะครับผมก็เลยบอกเขาว่าผมเข้าใจว่าเขากลัวเพราะว่าผมเคยผ่าตัดมาก่อนเหมือนกันก็เอาแผลเป็นให้เขาดูที่คอผมบอกว่าผมเคยผ่าตัดตอนนี้เคยมีเนื้องอกที่คอของผมแล้วก็ผ่าตัดเป็นไงผมกลัวเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุยกันมาสัก20 นาทีกับคนไข้คนนี้เขาก็ถามผมเกี่ยวกับการผ่าตัดของผมแล้วก็คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันธรรมดานะคุยเป็นเพื่อนมาสัก25 นาทีนะครับแล้วก็ตอนหลังเขาก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับคล้ายๆกับเชื่อใจผมนะครับแล้วก็ผมก็เลยถือโอกาสที่จะบอกเขาว่าเบาหวานประเภท2คืออะไรมั่งและความสำคัญของการลดน้ำหนักการทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับและการออกกำลังกายผมก็บอกเขาว่ามันสำคัญยังไงสำหรับเบาหวานและบอกเขาเบาหวาน
ประเภท2คืออะไรนะครับแล้วก็ผมบอกว่าการที่จะผ่าตัดเนี่ยที่จะตัดหนังที่ตายหนังที่เน่าแล้วออกเนี่ยมันสำคัญยังไงต่อสุขภาพของเขานะครับว่าอันนี้เป็นการผ่าตัดที่ดีแล้วผมก็บอกเขาว่าเนี่ยผมจะไปคุยกับattending surgeon ให้เขามาคุยกับคนไข้เขารู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมาอธิบายกับ procedure มากขึ้นนะครับตอนคนไข้ท่านนี้ผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับผมก็ตามการคืบหน้าของเขาครับตอนเขาทำกายภาพบำบัดกับอาชีพบำบัดต่อไปนะครับแล้วก็ดีใจมากที่เขาพยายามที่จะออกกำลังกายพยายามที่จะทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับพยายามลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพของเขาเองแล้วก็จะรู้สึกจะจำคนไข้คนนี้ไปตลอดตอนคิดถึงเบาหวานชนิด2แล้วเขาก็พยายามปรับปรุงสุขภาพของเขานะครับซึ่งมีเพื่อจะให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเบาหวานคืออะไรนะครับคือพูดง่ายๆนะครับเบาหวานคือตอนเราทานอะไรที่เป็นน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตนะที่มันเป็นกลายเป็นน้ำตาลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาน้ำตาลในสายเลือดของเราเนี่ยเข้ามาในเซลล์ในกล้ามเนื้อในร่างกายของเราเนี่ยที่จะเอาน้ำตาลนั้นเนี่ยมาทำเป็นพลังงานหรือทำเป็น energy นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาน้ำตาลจากสายเลือดเข้ามาเนี่ยน้ำตาลในสายเลือดก็จะเพิ่มมากขึ้นนะทำให้มีโรคแทรกซ้อนอย่างเช่นความดันโลหิตสูงมี nerve damage หรือว่าการที่เส้นประสาทของเราเนี่ยเสื่อมอาจจะเป็นมีปัญหากับตานะครับมีปัญหากับไตของเราแล้วก็มีปัญหากับผิวของเราด้วยนะครับธรรมดานะครับตอนเราทานน้ำตาลหรือว่าทานอะไรที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะกลายเป็นกลูโคสนะครับกลูโคสคือน้ำตาลในสายเลือดของเรานะครับอันนี้คือกลูโคสคือน้ำตาลในสายเลือดของเราครับแล้วก็ต้องคุยกับแพนครีสก่อนนะครับหรือแพนครีสเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตับอ่อนนะครับตับอ่อนนี่เป็นอวัยวะในร่างกายเราที่สำคัญมากเกี่ยวกับน้ำตาลนะครับเพื่อตับอ่อนเนี่ยจะปล่อยฮอร์โมนจะไปฮอร์โมนเข้าไปในสายเลือดแล้วฮอร์โมนนี้ช่วยอินซูลินนะครับอินซูลินเนี่ยสามารถจะเป็นฮอร์โมนที่จะเอาน้ำตาลเนี่ยเข้ามาในจากสายเลือดของเราเนี่ยเข้ามาในร่างกายของเราได้เอาน้ำตาลเข้ามาในเซลล์ของเราเนี่ยเพื่อทำให้เป็นพลังงานหรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ตอนหลังด้วยนะครับตับอ่อนของเรานะครับจะอยู่ติดกับลำไส้เล็กของเรานะครับตับอ่อนของเราเนี่ยจะอยู่ข้างหลังของกระเพาะของเรานะครับกระเพาะของเราก็จะติดกับลำไส้เล็กผ่านไพลอรัสมีไพลอรัสเป็นสฟิงสเตอร์ระหว่างกระเพาะกับลำไส้เล็กนะครับและส่วนล่างของลำไส้เล็กเรียกว่าดูโดนัมนี่ก็ติดอยู่กับตับอ่อนของเรานะครับตอนเราทานน้ำตาลเข้าไปเนี่ยหรือทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ยตับอ่อนของเราก็จะปล่อยฮอร์โมนเหมือนที่บอกนะฮอร์โมนอินซูลินเข้าไปนะครับแล้วก็ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยก็จะสามารถเอาน้ำตาลเข้ามาในเซลล์ของเรามาในเซลล์ของเราซึ่งจะใช้เป็นพลังงานหรือไม่ก็ใช้เป็นไว้เก็บไว้ที่ตับของเราไว้ใช้ตอนหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยในสายเลือดของเราเนี่ยน้ำตาลก็จะบาลานซ์เข้ามาเยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับถ้า ถ้าเราไม่สามารถเอาน้ำตาลจากสายเลือดของเราเนี่ยเข้ามาในเซลล์ของเราเพื่อจะใช้งานเนี่ยสายเลือดของเราเนี่ยจะมีน้ำตาลเยอะมากขึ้นเต็มไปหมดเลยครับและอันเนี้ยนะครับเราจะเข้าสู่ภาวะของเบาหวานคือเราเอาน้ำตาลเข้ามาใช้งานในร่างกายเราไม่ได้แล้วเส้นเลือดของเราเนี่ยจะมีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีโรคแทรกซ้อนเยอะมากนะครับถ้าเราไม่สามารถเอาน้ำตาลในสายเลือดของเรานะครับเข้ามาในเซลล์ในกล้ามเนื้อของเราซึ่งจะใช้เป็นพลังงานหรือเอาน้ำตาลเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในตับของเราเพื่อใช้ตอนหลังเนี่ยแล้วน้ำตาลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในสายเลือดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับจะมีอาการอะไรที่ซับซ้อนมั่งสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับคืออย่างแรกสุดเลยคือ hypertension ครับหรือว่าความดันโลหิตสูงก็
อย่างที่บอกไว้นะครับเส้นเลือดของเราก็ตีบลงเพราะว่ามีหินปูนหรือมีน้ำตาลเนี่ยมาเกาะรอบเส้นเลือดมากขึ้นนะครับตอนเส้นเลือดของเราเนี่ยมันตีบลงเนี่ยความดันโลหิตมันก็จะสูงมากขึ้นนะครับแล้วตอนความดันโลหิตสูงเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์เราเป็นโรคหัวใจมากขึ้นอย่างเช่นอาจจะเป็นอะไรคล้ายๆเช่น myocardial infarction หรือว่าเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอนะครับทำให้เซลล์หัวใจตายลงอันนี้เขาเรียกว่า MI myocardial infarction โรคหัวใจนะครับหรือถ้าความดันโลหิตสูงมี complication อย่างที่เราเคยพูดด้วยกันมาแล้วนะครับคือ stroke คือเส้นเลือดจะตีบเพราะว่าน้ำตาลไปเกาะเส้นเลือดมากเกินไปเนี่ยเส้นเลือดแล้วเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองพอแล้วทำให้เซลล์ในสมองตายอันนี้คือ stroke นะครับอีกอย่างนึงสำคัญนะครับคืออาจจะเป็น nerve damage หรือว่าเส้นประสาทเสื่อมนะครับตอนคนไข้เส้นประสาทเสื่อมนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นเพราะว่ามันมีเส้นเลือดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ตามร่างกายเราที่เท้าหรือว่าที่มือส่วนมากคนที่เป็นล้นเส้นประสาทเสื่อมจากเบาหวานเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นที่มือหรือที่เท้านะครับแล้วอันนี้เขาเรียกว่า neuropathy นะครับ neuropathy คือส่วนมากเนี่ยเนิร์ฟของเราเนี่ยหรือเส้นประสาทของเราเนี่ยจะมีเส้นเลือดเล็กไปหล่อเลี้ยงเราต้องการเส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงเส้นประสาทเรานะครับเพื่อให้ออกซิเจนกับเลือดเส้นประสาทเราจะทำงานเลยจะมี proper function นะครับบางครั้งในท่าน้ำตาลไปเกาะในเส้นเลือดฝอยหรือ capillary ที่มันไปเอาเลือดไปให้เส้นประสาทเนี่ยมากเกินไปนะครับจะทำให้เส้นเลือด capillary นั้นแข็งตัวเลือดจะไม่ไปเลี้ยงเส้นประสาทของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราจับอะไรตอนเราสัมผัสอะไรเนี่ยความสัมผัสของเราจะหายไปตอนเราจับอะไรเราจะไม่รู้สึกเนี่ยมันไม่มี feeling หรือไม่มี nerve เนี่ยต่อขึ้นไปที่แขนหรือต่อขึ้นไปที่กระดูกสันหลังจนถึงสมองว่าให้อันนี้คือความรู้สึกของเราเนี่ยเพราะน้ำตาลมันไปเกาะที่เส้นเลือดจะไปให้เนิร์ฟเพราะฉะนั้นเนี่ยเนิร์ฟเนี่ยก็จะไม่ได้ออกซิเจนไม่ได้อะไรก็เกิดเนิร์ฟตายครับส่วนมากคนเป็นเบาหวานที่บอกนะคือที่เท้านะครับเขาจะรู้สึกเท้ารู้สึกมีความยุบเท้าชาหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเท้าแบบโอ้มีความร้อนมากขึ้นนะมีฮีทอะไรเงี้ยนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งในท้องของเราเนี่ยแล้วก็มีเนิร์ฟโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับจะมีอาการแน่นท้องนะครับและขับถ่ายยากนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับตอนเราขับถ่ายเนี่ยในลำไส้ใหญ่เนี่ยเนิร์ฟของเราเนี่ยหรือเส้นประสาทของเราเนี่ยจะรู้สึกว่ามีของเสียอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ของเสียเนี่ยก็จะทำให้ลำไส้ใหญ่เนี่ย stretch หรือว่ายืดแล้วตอนลำไส้ใหญ่ของเรายืดนะครับnerve เนี่ยหรือเส้นประสาทเนี่ยจะบอกว่าให้เราขับถ่ายถึงเวลาขับถ่ายได้แต่คนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับที่มันมี nerve damage เนี่ยตอนของเสียมันทำให้ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยstretch เนี่ยnerve ของเราเนี่ยจะไม่รู้สึก stretch เพราะฉะนั้นเราจะไม่สมองเราจะไม่บอกให้เราขับถ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับอาจจะมีอาการท้องผูกแล้วก็ท้องแน่นนะครับแล้วก็ขับถ่ายยากการซักซ้อนของเบาหวานอันต่อไปนะครับคือกับไตครับไตได้มีหน้าที่ในการกรองเลือดของเรานะครับคือส่วนมากเอาของที่ไม่ดีหรือของเป็นพิษออกจากร่างกายของเรานะครับแล้วไตเราก็จะรับเลือดนะครับจากเส้นเล็กๆหลายอันนะที่มาให้เรากรองมาให้เขากรองเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเส้นเลือดเนี่ยมันไม่มีเลือดไหลไปพอเนี่ยจากเบาหวานนะครับจากน้ำตาลที่มันอยู่ในเส้นเลือดเล็กๆเนี่ย filtration rate หรือว่าการกรองเลือดก็จะต่ำลงนะครับเขาเรียกว่า GFR glomerular filtration rate จะต่ำลงนะครับและทำให้เรามีอาการไตวายเบื้องต้นได้นะครับหรือว่า kidney failure นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรับการ treatment dialysis หรือว่าการฟอกเลือดนะครับอีกอันหนึ่งนะครับคือในตาของเราสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเขาจะเป็นโรคที่เขาเรียกว่า
retinopathy นะครับก็เหมือนกับทุกการที่เราเป็นเบาหวานนะครับคือน้ำตาลเยอะเกินไปนะครับน้ำตาลในเส้นเลือดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะเกินไปนะครับแล้วจะทำให้เลือดเนี่ยไม่ไปเลี้ยงจอตาเราบอกนะครับทำให้เลือดมันไปเลี้ยงเรตินาของเราแล้วทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเนิร์ฟหรือนิวรอนนะครับเพราะว่าไม่มีเลือดไปเลี้ยงพอและจะทำให้คนไข้ตาบอดได้สิ่งสุดท้ายนะครับคือผิวหนังนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผิวหนังเนี่ยตอนคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันจะไม่ได้ออกซิเจนพอนะครับจากเส้นเลือดเพราะเส้นเลือดอย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกมาทุกการซักซ้อนนะครับคือเส้นเลือดเนี่ยเส้นเลือดเล็กๆเนี่ยมันมีน้ำตาลเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเลือดเนี่ยจะไม่ไปถึงจุดหมายเพราะฉะนั้นเซลล์ในผิวหนังนะครับจะไม่ได้รับออกซิเจนจากเลือดแล้วก็ไม่ได้รับคล้ายๆกับนิวทรีนจากเลือดนะครับทำให้เซลล์มันตายเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราเป็นแผลที่แขนหรือที่มือที่ผิวหนังเลยนะครับแผลมันจะหายชาลงครับอันนี้คืออาการซับซ้อนจากผิวหนังครับเบาหวานแบบประเภทหนึ่งกับเบาหวานแบบประเภท2นั้นมันแตกต่างกันยังไงนะครับคือประเภทหนึ่งนะครับเขาคนไข้เนี่ยจะไม่มีอินซูลินนะครับคนไข้เนี่ยจะไม่มีอินซูลินในตับอ่อนเบต้าเซลล์ในตับอ่อนเนี่ยไม่สามารถทำฮอร์โมนอินซูลินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่เป็น type 1นะครับหรือว่าเบาหวานประเภทหนึ่งเนี่ยไม่สามารถเอาน้ำตาลเข้ามาในเซลล์เพื่อจะเผาผลาญหรือใช้เป็นพลังงานได้เพราะว่าไม่มีฮอร์โมนที่สำคัญอันนี้นะครับไม่มีอินซูลินแล้วคนไข้ส่วนมากนะครับจะเป็นคนไข้ที่อายุน้อยมีรูปร่างผอมแล้วก็ส่วนมากจะเป็นเด็กนะเป็นอายุน้อยเพราะว่าการเกิดที่ไม่มีอินซูลินเนี่ยจะเป็น genetic หรือจะเป็นโรค immune autoimmune disease หรือเป็นโรคที่ภูมิต้านทานของตัวเราเองเนี่ยจะไปโจมตีเซลล์ในตับอ่อนของเราแพนครีสของเราโจมตีเบต้าเซลล์ในตับอ่อนเนี่ยมันเลยทำฮอร์โมนอินซูลินไม่ได้คนไข้นะครับที่เป็น type 2 diabetes หรือว่าเบาหวานชนิดที่2เนี่ยอินซูลินจะมีอินซูลินนะอินซูลินจะออกมาจากตับอ่อนตามธรรมดาทุกอย่างนะครับคนไข้ที่เป็นเบาหวานประเภท2เนี่ยจะธรรมดาหมดนะครับแต่ว่าเขาจะดูแลสุขภาพตัวเองไม่ค่อยดีตอนอายุมากขึ้นทำให้ตัวเองตัวใหญ่ขึ้นตอนเราตัวใหญ่ขึ้นนะตอนเรามีไขมันมากขึ้นนะไขมันที่เขาเรียกว่า adipose tissue นะครับคือไขมันตอนเราไขมันมากขึ้นเนี่ยไขมันของเราจะไปคล้ายๆแบบกันกันฮอร์โมนอินซูลินการความทำงานของฮอร์โมนอินซูลินนะครับถ้าเรามีไขมันเยอะเนี่ยอินซูลินสามารถเอาน้ำตาลจากสายเลือดเข้าไปในเซลล์ของเราแล้วเผาผลาญทำเป็นพลังงานไม่ได้นะครับคือคนที่เป็น type 2เนี่ยรู้สึกจะอายุมา45ขึ้นไปเนี่ยจะอายุมากขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะมีไขมันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอินซูลินเนี่ยจะเริ่มทำงานไม่ค่อยปกติเพราะว่ามีไขมันมากเกินไปครับเพราะฉะนั้นจะพูดอีกครั้งนึงนะครับ type 1นะครับ type 1หรือประเภทหนึ่งคนไข้ตัวผอมแล้วก็เป็นเด็กแล้วก็เป็นโรคเบาหวานเพราะไม่มีอินซูลิน type 2นะครับหรือประเภท2เนี่ยคนไข้น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะหน่อยจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนอายุมากแล้วก็เอาน้ำตาลเป็นเบาหวานคือเอาน้ำตาลเข้ามาในร่างกายไม่ได้เอาน้ำตาลเข้ามาในเซลล์ไม่ได้เพราะว่ามีไขมันเยอะเกินไปครับอันนี้คือความแตกต่างระหว่าง type 1 กับ type 2นะครับการวินิจฉัยโรคเบาหวานนะครับตอนแรกก็จะดูอาการของคนไข้ก่อนนะครับส่วนมากคนไข้ที่จะเป็นโรคเบาหวานนะครับจะมีอาการปัสสาวะบ่อยหิวน้ำและดื่มน้ำบ่อยนะครับแล้วก็หิวบ่อย in general นะครับ3อย่างหิวบ่อยดื่มน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยถ้าใครเป็นเบาหวานแบบ type 2นะครับส่วนมากถ้าเราเจอคนไข้ที่อายุมากหน่อยมันสัก45เนี่ยแล้วก็น้ำหนักตัวค่อนข้างหนักเนี่ยแล้วก็เขาก็
มีความดันโลหิตสูงเนี่ยเราจะเช็คว่าเขาเป็นเบาหวานหรือเปล่าวิธีการเช็คนะครับคือตรวจเลือดนะครับตรวจเลือดเลยแล้วก็ดูว่าน้ำตาลเนี่ยมันมากกว่า200หรือเปล่าถ้าน้ำตาลมากกว่า200เนี่ยเขาเป็นเบาหวานครับแล้วก็หรือไม่ก็ให้คนไข้มาที่ออฟฟิศตอนเช้าแล้วก็คืนนั้นทั้งคืนหลังจากเที่ยงคืนก็ห้ามทานอะไรเลยนะครับเขาเรียกว่า fasting sugar เราดู fasting sugar เราเจาะเลือดหลังจากเขาไม่ได้ทานอะไรหลังจากเที่ยงคืนเราดูว่าน้ำตาลเนี่ยมากกว่า126หรือเปล่าถ้ามากกว่า126 2 ครั้งเนี่ยเขาเป็นเบาหวานครับและอีกอันหนึ่งนะครับคือเราวัดเลือดเขาเรียกว่า hemoglobin A1C นะครับhemoglobin A1C เป็นเปอร์เซ็นต์ว่ามีน้ำตาลอยู่ในสายเลือดมากขนาดไหนภายใน3 เดือนที่ผ่านมานะครับถ้าน้ำตาล level มากกว่า 6.5% นะครับคนไข้เป็นเบาหวานและ hemoglobin A1C เนี่ยต้องเจาะบ่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าเราจะบอกว่าเขาจะบอกเราว่าเนี่ยเราเรา treat คนไข้หรือว่าให้ยาคนไข้ถูกต้องหรือเปล่าเพราะเราจะดูว่าเราให้ยาแล้วก็เจาะเลือดอีก3 เดือนต่อมาแล้วดูว่าlevel ของเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเขา7เนี่ยมันจะลดลงมาถ้าลดมาเหลือ6หรือว่า 6.2 6.3 แสดงว่าเราให้ยาถูกแล้วมันจะดูว่า therapy ถูกต้องหรือเปล่านะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับวิธีการรักษาคนไข้ที่เป็นเบาหวาน type 2 นะครับหรือเบาหวานประเภทที่2ครับอ่าคือ exercise ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ลดน้ำหนักนะครับคืออย่างที่บอกนะครับคนไข้ที่เป็น type 2 นะครับหรือประเภท2เนี่ยมีอินซูลินปกติทุกอย่างคือเราอยากจะให้เขาลดน้ำหนักนะครับลดไขมันถ้าไขมันน้อยลงเนี่ยอินซูลินมันก็จะทำงานได้เหมือนเดิมนะครับอินซูลินก็จะทำงานเหมือนเดิมเอาน้ำตาลเข้ามาในเซลล์แล้วก็ลดน้ำตาลในสายเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือรักษาเบื้องต้นคือ exercise ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ลดน้ำหนักนะครับส่วนมากคนไข้มา 25% นะครับไม่ต้องทานยาอะไรเลยแค่ออกกำลังกายอย่างเดียวหรือจะ control เบาหวานประเภท2ได้นะครับถ้า control ไม่ได้เนี่ยยาเบื้องต้นคือ metformin นะครับ metformin นี่จะเป็นยาที่ทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ย sensitive กับฮอร์โมนอินซูลินมากขึ้นเพราะฉะนั้นสามารถเอาน้ำตาลจากสายเลือดเข้ามาในเซลล์ได้และอย่างนะครับอินซูลินเนี่ยจะกำจัดน้ำตาลหรือกลูโคสอยู่ในตับของเราให้ออกมาในสายเลือดเพราะฉะนั้นลดน้ำตาลในสายเลือดวิธีนั้นนะครับและสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานtype 1 หรือเบาหวานแบบหนึ่งนะครับคือเขาไม่มีอินซูลินในตัวเขาไม่มีฮอร์โมนอินซูลินเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายมากเลยก็ต้องฉีดยาอินซูลินแล้วก็ฉีดยาอินซูลินมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นกับเลเวลน้ำตาลระบบน้ำตาลของคนไข้แล้วก็หมอของเขาเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกันว่าดูว่าฉีดเรจิเมนไหนสุดก็จะฉีดหลายคนฉีดlong acting อินซูลินนะครับก็ฉีดครั้งเดียวต่อวันแล้วก็อาจจะ 2-3 ชั่วโมงก่อนทานข้าวฉีด short acting insulin นะครับแล้วก็ทานเข้าไปแล้วมันจะต่อน้ำตาลเข้ามาในกระเพาะเราต่อทานอะไรที่มันเป็นน้ำตาลเนี่ยอินซูลินในร่างกายของเราที่เราฉีดนะมันก็จะเอาน้ำตาลเข้ามาเผาผลาญทำเป็น energy เองมีอย่างหนึ่งครับบางคนเนี่ยที่เป็นเบาหวาน type 1เนี่ยเขาฉีดอินซูลินเยอะเกินไปตอนฉีดอินซูลินเยอะเกินไปนะครับน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลในสายเลือดน่ะมันก็จะเข้ามาในเซลล์มากเกินไปเพราะฉะนั้นในคนไข้เนี่ยก็จะมีน้ำตาลในสายเลือดน้อยเกินไปเขาเรียกว่าไฮโปไกลซีเมียนะครับคนไข้จะมีความรู้สึกตัวสั่นหัวใจเต้นเร็วอาจจะหน้ามืดอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเหงื่อตกนะฮะวิธีที่ดีที่สุดนะครับคือต้องมีเช่นมีน้ำส้มหรือมีน้ำหวานติดตัวตลอดถ้าเรารู้สึกตัวเองสั่นหรือฉีดอินซูลินมากเกินไปเนี่ยวิธีที่สุดคือเติมน้ำตาลในร่างกายก็จะดื่มน้ำส้มแล้วก็รู้สึกดีขึ้นหลังจากนั้นต้องไปหาหมอเพื่อจะเปลี่ยนจะปรับแต่งวิธีการฉีดอินซูลินได้ดีขึ้นนะครับบางคนที่เป็นเบาหวานประเภทหนึ่งจะมีปั๊มอินซูลินเข้าไปในท้องโดยตรงเลยนะครับจะเห็นหมอก็เซตไว้แล้วแล้วก็ตอนถึงเวลาทานข้าวอะไรมันก็จะมีปั๊ม
ปั๊มอินซูลินเข้าไปนะครับวันนี้เรามาคุยกันนานมากเลยนะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้อะไรเกี่ยวกับเบาหวานกลับไปนะครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์ครับถ้ามีคำถามอะไรติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ